ช่วงนี้ฝนตกบ่อยทุกคนคิดถึงอะไรคะแต่สำหรับเค้กทำให้เค้กนึกถึงความหลังนะคะก็คือตอนนี้เค้กกำลังจะเดินทางไปเรียนที่อังกฤษเค้กก็เลยนึกถึงช่วงที่เค้กไปเรียนที่อเมริกาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนครั้งแรกเมื่อตอนอายุ14เธอทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ฉันไปเรียนครั้งแรกลึกๆข้างในมันรู้สึกแปลกๆเพราะว่าภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้พูดแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ไม่พูดเลยพูดให้น้อยที่สุด6เดือนแรกนี่คือเราเก็บใช้หูฟังอย่างเดียวก็คือเราอยากเป็นผู้พูดที่ดีใช่ไหมเราอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งเราก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่าเก็บทุกรายละเอียดเลยว่าเฮ้ยเขาพูดยังไง intonation แบบว่า stress อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างก็เลยจะมาแชร์เทคนิคการพูดภาษาอังกฤษพี่รู้สึกว่ามันแปลกนะที่แบบว่าอาจจะไม่มีใครแบบเมืองไทยที่นิยมการเพราะส่วนมากเขาจะเน้นแบบว่าให้พูดไปเลยแต่ของเค้กเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าแบบไม่พูดใช่ไหมใช่ก็คือเหมือนกับว่าฉันฟังอย่างเดียวเพื่อนพูดอะไรมาฉันก็หัวเราะอย่างเดียวเพราะว่าฉันพูดไม่ทันครั้งนี้เพื่อนไม่ถามหรอทำไมไม่พูดเพื่อนก็ถามนิดนึงนะมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเราสื่อสารกับเพื่อนทางแต่ก่อนมันจะเน้นแบบ text หรือว่าส่งข้อความหากันเนี้ยคือเพื่อนพูดมาเราคนชอบแกล้งเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนก็เลยแบบไม่ค่อยสงสัยเราจะเป็นแบบว่าใช้ body language หรือว่าเป็นแบบว่าใช้กับภาษากายสื่อสารกับเพื่อนมากกว่าแบบแกล้งเพื่อนเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดีใจที่เจอเพื่อนมากกว่าเพื่อนก็เลยแบบว่าไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่าแล้วเพื่อนเขาแบบส่งข้อความตอบมาคือบางทีเพื่อนก็ text ตอบแบบว่าส่งข้อความตอบก็แบบตอบโต้กันอะไรเงี้ยหรือบางทีก็แบบว่าเค้กยูจะพิมพ์มาทำไมแบบว่าก็นั่งอยู่แบบรถบัสแบบข้างๆกันนี่แหละอะไรเงี้ยเขานั่งหน้าเราอะไรเงี้ยแต่ก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ได้อะไรมากก็แบบฮาๆขำๆกันนะเนาะช่วงวัยรุ่นก็เป็นช่วงที่แบบกวนๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วผลตอบรับเนี่ยวิธีเนี้ยเพื่อนโอเคเพื่อนแบบว่าไม่ได้แบบว่าแบบอะไรเนี่ยมาส่งข้อความอะไรเงี้ยเพื่อนทุกคนตอบรับดีใช่ดีแล้วก็ตอนแรกเนี่ยจำได้เลยว่าพอเราเก็บไปปุ๊บก็คือแต่เวลาเราจะพูดแต่ละทีเนี่ยคือเราจะพูดน้อยแต่ต่อยหนักก็คือเหมือนว่าถ้าเราพูดเงี้ยสมมุติว่าเราจะถามว่าคุณทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะพูดแบบในหัวประมาณสัก10 ครั้งได้อะเหมือนว่าพูดซ้ำแบบซ้อมเหมือนเราพรีเซนต์เนี่ยซ้อมก่อนที่จะพูดแต่ว่าอันนี้มันซ้อมแค่1 ประโยคนะก็คือแบบตอนนั้นก็แบบโอ๊ยไม่มั่นใจเพราะว่าแบบว่าเราก็แบบมาจากโรงเรียนไทยด้วยอะไรเงี้ยก็เลย what you doing ก็คือเราอยากพูดให้เป๊ะแบบว่าเพื่อนจะได้แบบว่าเฮ้ยเธอพูดอะไรเนี่ยพูดอีกทีซิอะไรเงี้ยก็แบบทีเดียวให้มันเป๊ะเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าจำได้ตอนนั้นจะตะโกนถามเพื่อนว่าเอ้ยทำอะไรเงี้ย what you doing อะไรเงี้ยคือก่อนหน้านั้นมันมี process ที่แบบว่าพูดในหัวหรือว่าพูดแบบกระซิบอะไปหลายรอบแล้วนานไหมก่อนเค้กจะแบบเริ่มกล้าพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็นั่นแหละประมาณพูดน้อยๆต่อยหนักเงี้ยไปประมาณสักเกือบ6 เดือนได้แล้วตอนนั้นเป็นไฟล์บังคับด้วยแหละเพราะว่าพ่อแม่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยช่วงปีใหม่พอดีก็เลยแบบว่าคือมันต้องพูดเพราะว่าต้องช่วยกันพูดช่วยดิวช่วยซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มพูดมากขึ้นหลังจากนั้นแล้วคราวนี้คือตอนเราพูดอะสำเนียงเราแบบเป๊ะเลยไหมก็ไม่รู้ว่าเป๊ะไหมแต่ว่าก็คือเพื่อนก็เข้าใจแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นไปเรียนครูหมอเขาอะให้เราอะฟังใช่ป่ะฟังเทปแล้วเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองหรอกแต่เราก็ฟังแล้วก็พูดตามเขาอะแล้วเหมือนกับว่ามันก็เป็นแบบว่าการออกเสียงที่แบบชัดเจนเพราะเราเริ่มมาตั้งแต่แรกแบบแลมอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับว่าเราก็ทำแบบซ้ำอย่างนั้นแล้วก็พอไปพูดครูให้พูดหน้าชั้นที่โรงเรียนจำได้เลยตอนนั้นประมาณสักม.3 ม.4อะของประเทศไทยใช่แล้วก็ครูก็แบบว่าเฮ้ยพูดชัดว่ะอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบเหมือนพูดมันบอกว่านึกว่าเปิดดิกชันนารีอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนเพื่อนพูดจริงๆแต่จำไม่ได้ว่าใครพูดแต่มันพูดจริงๆนั่นแหละแต่ทีนี้แต่ไปที่นู่นก็คือไม่ได้ก็คือโอเคอ่ะเพื่อนก็เข้าใจได้ว่าฉันพูดอะไรก็คือก็เลยอยากจะฝากบอกทุกคนว่าคือจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเราเวลาเราพูดอ่ะถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็คือฝึกซ้อมพูดในหัวก่อนก็ได้แล้วค่อยพูดอะไรเงี้ยมันก็คือเพิ่มความเป๊ะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ถ้าเราก็แล้วแต่สไตล์เราด้วยอย่างใครเป็นคนขี้อายก็คือแล้วก็เป็นพวก perfectionist ด้วยแบบว่าพวกที่แบบทำอะไรมันออกมาก็อยากจะให้มัน perfect อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าซ้อมอยู่ในหัวจนกว่าเราจะมั่นใจแล้วเราถึงจะพูดออกไปอะไรเงี้ยแต่สำหรับบางคนถ้าแบบถนัดแบบว่าฉันพูดไว้ก่อนดีกว่านะแบบว่าทดลองไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันโอเคงั้นก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน